โอเคสบายดีมุเพื่อนทุกคนเนาะคลิปเดียวนี่ข้าพเจ้าจะมาดีไซน์เครื่องคิดเลขหรือว่ามาออกแบบเครื่องคิดเลขเนาะวิธีง่ายๆเดี๋ยวนี้เอาพากันเข้าไปเบิ่งเลย